สวัสดีทุกท่านด้วยครับอยู่กับผม IQ Channel วันนี้จะมาแคสเกม Mario ซูเปอร์มาริโอรันนะในที่สุดก็ลง Android สักทีรอเป็นชาติอันนี้ที่ไหนวะนี่ไงไทยแลนด์กดมาอย่างไร No link เพราะกูไม่มีคือแล้วไม่รู้กดไปก่อนเผื่อมีประโยชน์อะไรฟักคืออะไรวะไม่รู้อะตีเขียวดีกว่าตุ๊ดดิเนี่ยไอคิวนะใช้ได้อยู่โอเคเลยนี่มีคุยได้มีคุยเดี๋ยวเป่าให้ดูเป่าไงช่างแม่งเหอะเชี่ยไม่ได้อ่านช่างเถอะกว่าไม่ออกอยู่แล้วตามพ่องวอเตอร์ฮ่าช่างมันเด็ดมาดิกูรู้กูเคยเล่นแล้วเสียงดังมากเลยเดี๋ยวแป๊บนึงเอาไงดีเอางี้กันเดี๋ยวแป๊บนึงนะโอเคนี่เล่นมือเดียวก็ได้ข้างนึงจับหูข้างนั้นเลยจะเมื่อไหร่จะให้กูกระโดดกูรู้แล้วเสียงน่าจะดังใช้ได้อยู่คือสอนกูใช่ไหมกูเคยเล่นแล้วเดี๋ยวกูค่อยอันนี้แล้วกันคันแป๊บหนึ่งโอเคกูรู้แล้วแล้วมันก็จะมีเห็บให้เก็บกูเห็ดให้เก็บนี่ไงกูรู้แล้วดับเบิลจัมป์ได้ไม่ใช่ดับเบิลจัมป์มันคือหมุนตัวมาเห็ดเก็บตัวเหี้ยอะไรเยอะเนี่ยกูรู้แล้วกูรู้แล้วเผื่อคนไม่รู้เราก็จะเล่นไปก่อนเกมนี้นี่ตอนแรกมันลงใน iOS นะแต่ตอนนี้มันลงใน Android แล้วดีใจมากเพราะรออยู่เหมือนกันไปลงทะเบียนล่วงหน้าจริงอาจจะเล่นประสาทแม่ง TNT ลงใช่ไหมลูกประสาทระเบิดลงขนาดนั้นนี่เยี่ยมประสาทไม่พังนะสุดยอดเลยกำลังจะบอกว่าจะตัดคลิป คงไม่ต้องตัดแล้วแม่โหลดเร็วทันใจเร็วทีครับผมฮัลโหลมาแล้วบาวเซอร์ไอ้เต่ากระโปง ด่าเต่าไม่ใช่ละชอบเสียงว่ะ โหลดจะไปโหลดได้โหลดดีจริงๆแล้วมึงเช็ด โอ้โหเท่หัวเท่ว่ะเย็ดหัวเท่ว่ะใช้ได้เดี๋ยวขอเล่นก่อนเดี๋ยวเพิ่งนะจุ๊บนี่โหตี
เยี่ยหวังเท่ว่ะต้องใส่หมวกทำไม2 อันน่ะเยี่ยมันเท่ว่ะไม่ใช่ละเอาคืนมันเท่โอ้ no อันออกแค่นั้นแหละเกมนี้ก็นะอย่างที่ได้เห็นนั่นแหละครับมันวิ่งเองคิดว่าเล่นคุกกี้รันที่ไม่มีสไลด์อ่ะ สำหรับใครที่อยากโหลดมาเล่นนะครับก็ไม่ทิ้งลิงก์ไว้ครับเพราะเคยทิ้งลิงก์นู่นนี่นั้นเอาไว้แล้วคือเอาง่ายๆกูทิ้งลิงก์ไม่เป็น ทิ้งแล้วแม่งเหมือนกูไปพิมพ์ใส่อะไรสักอย่างเนี่ยใช่มั้งเถอะเล่นกันเลยดีกว่าซึ่งเป้าหมายในเกมก็แน่นอนเนี่ยเก็บไอหินสีชมพูพูดนะเหรียญดิไม่ใช่หินพูดเป็นไมค์ครับเลยสัตว์หินเหรียญสีชมพูเนี่ยเราต้องเก็บให้หมดนี่ไอ้ตรงสีแดงนี่คือสต็อปนะเวลาจะหยุดตัวเหรียญนี่ก็เก็บไว้ทำเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ จะเก็บไว้ขอหวยหรือเปล่ากูก็ไม่รู้นี่อันนี้ดาวก็ทุกคนคงรู้ว่าทำอะไรนี่เด็กไม่ได้แดกเลยชนบอกเลยกูเก็บเหรียญครบหมดแล้วเด็กเก่าตรงนี้มาริโอโอ้ยเท่มาริโอน่าเท่ว่ะนี่เท่เก่งไงเก่งเข้าใจโอ้เด็ดที่โซโยกันเงี้ยเฮียแบ็คเฮียอะไรเฮียมึงด่ากู ไม่ใช่บางดิโอ้ยเช่นนี้บางทุกเรื่อยคือแล้วอันนี้ก็ประมาณว่าจัดอันดับได้ป่าวะWelcome to แรงเหรอว่าถูกป่าวะI am กดที่ Nintendo ครับเชฟหัวเห็ด Nintendo เสียงพัดลมเข้ามาวะไม่เข้าเหรียญบวกเห็ดเหรียญจะสู้กับเห็ดนี่เองอะโถเหรียญบวกเห็ดอะไรอะไรเดอร์คิกอะมันคือไรเดอร์คิกกับคาบุโตะไงลั่นโอ้โหเก็บเห็ดโอ้โหวันหนึ่งมาริโอตาลาย ไม่ใช่วันหนึ่งมาริโอเก็บเห็ดโดนอะไรเดีย กูนิดไปไม่เป็นเลยโอ้โหซุปเปอร์เลยนี่อันนี้มันจะทำให้เหรียญมันแบบพุ่งกระฉูดเชิญมันจะพุ่งเยอะขึ้นนะเหรียญนะเห็นปะตึ๊ดเห็นไหมโอ้โหเหรียญนี่มหาศาลนี่ถ้าเราได้ดาวด้วยนะโอ้โหชิบหายเลยไม่ชิบหายมันคือสิ่งที่ดีเห็นไหมดาวแม่งได้โคตรเยอะโอ้โหเอาดีจัดว่าดีเฮี้ยนี่ตรงนี้จุดปั๊มตังเลยมันวัดที่ว่าใครได้ตังเยอะกว่ากันซึ่งแน่นอนผมเก่งครับผมกูเล่นจนเซียนแล้วกระจอกมากบอกเลยกูเล่นเซียนแล้วโอ้โหเอาดิชนะดิโอ้โหฟินิชกูจบอ่านแค่นี้พอ
อันนี้ก็จะนับจากเหรียญเลยป่ะดูก็รู้ยังไงผมก็ชนะดูเก็บเรียบดูมันกระจอกเห็นไหมล่ะบอกแล้วนี่แล้วก็มันจะรวมคะแนนหาอะไรก็ไม่รู้นะฮะชนะขาดลอย752โถเอ้ยเขาเรียกว่าเซียนนี่ดูดเห็ดฝั่งนะครับผม congratulation มีเห็ดเลสเห็ดแดง32จะเรียกว่ารีวิวสั้นๆก็ได้นะจริงๆแล้วเนี่ยมันเกือบจะไม่สั้นละแต่ไม่เป็นไรไปต่อได้ครับผมจะปั๊บเทนเนลใครจะปั๊บเทนเนลใครครับเทนเนลใครเลือดออกไม่ใช่ชแนลกูเลือดออกครับผมปิ้งทำไมมันเหลือแค่นั้นล่ะกลายเป็นกระต๊อบไปแล้วประสาทยูนั่นแหละเฮ้แม่ Kingdom ก็เฮ้จริงเลยมันก็ตบเกียร์แตกเลยเกมโฮมคืออย่าง yes วางหัวใจยังเสร็จเฮ้เอามึงมึงจะเฮ้ก็เฮ้ไปดิเฮ้ไปยูเปิดเติมเนี่ยจะทำอะไรอวตารอะไรวะเกี่ยวกับตัวละครที่แน่เสียงแม่งจังไรที่หายเลยcongratulation เสียงแม่งโอ้โหน่าตบมากก็เอาที่มึงสบายเลยเนาะกูกดที่กล่องแล้วมึงโหลดอยู่โหลดให้เสร็จโอ้โหอะไรวะเนี่ยเต็มหมดเลยกดมาไปเล่นอีกด่านหนึ่งเลยดีกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะเล่นให้หมดแถวเนี้ยโอเคทำเซียนเหมือนเรียนมานี่โว1/2 อันเดอร์โวนั่นแหละเอาง่ายๆไม่ใช่เอนเดอร์เทลนะฉันลืมเดี๋ยวลืมถือโทรศัพท์เมื่อกี้วางอยู่บอกเลยเขาเรียกว่าเซียนโอ้เก็บทุกเม็ดสุดยอดโอ้ไม่ได้2 อันเชี่ยโดนนี่เหรอเซียนโอ้โหนี่ขั้นนี้แล้วนี่เขาเล่นกันอย่างงี้รู้ทางเอาสิเก็บไม้หมดแล้วผมจังหวะนี้เอาสิครับโอ้โหเหรียญนี่แม่เป็นของกูหมดเลยเรียบร้อยเสร็จกูอย่าเดี๋ยวกูตายเสร็จกูครับผมตุกเหรียญบอกแล้วเซียนเล่นมาเยอะ เล่นชนิดที่ว่าไม่มีด่านปลดล็อกให้ก็แน่นอนครับเราเป็นมนุษย์ฟรีทูเพย์กูจะไม่ยอมเสียเงินให้เกมไหนเด็ดขาด เอาจริงก็อยากอยู่หรอกอยากซื้อเกมแท้มาเล่นมากพูดกูเล่นเกมเถื่อนก็อย่างน้อยก็เกมเดียวน่าจะรู้ใหญ่จะขึ้นภาพไหมนั่นแหละเกมเดียวมาในด่านนี้โว1/3
าเล่นมาริโอโทรศัพท์แบบไม่ใช่มาริโอนั้นเป็นแบบมาริโอปกติถ้าเล่นแบบนั้นได้จะมันมากเอ้ยเชี่ยเอ้ยคืออะไรวะไม่ทันมงแม่เอาดิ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 เอ้ยเชี่ยตกชิปหายแล้วไม่เป็นไรกลายเป็นไอเด็กกระโปงมาเร็วได้อยู่อันนี้จำทางไม่ได้ฮะหลอกไงจำได้อยู่ยังจำได้อยู่ว่าอยู่ตรงไหนบ้างแววง่ายกูละทีนี้นี่ไงทำเซียนเหมือนเรียนมาใช่กูไม่ได้เรียนกูก็เรียนกูเรียนรู้อยากให้ตอนเรียนกูเป็นอย่างนี้จังเลยแป๊บเดียวกูได้1,000 กว่าละสุดยอดเลยน้องสังเกตเรียนไม่ได้ง่ายอยากจะถ่ายให้ดูจริงๆเลยผมมี iPad แบบแม่งมีจะล้านแล้วแม่งมีเยอะชิบหายเลยเจ้าจะเล่นด่านสีเหรอเจ้าต้องเสียเงินหรือไม่ใช่หรือเปล่าวะเฮ้ยเสียมาจริงนี่บันไลเลยเนี่ยเฮ้ยทำไมใน iPad กูเล่นไม่ได้ What the fuck ใช่ชิบหายกูไม่เคยเล่นอันเนี้ยอันนี้บันไลของจริงละบันไลจริงๆแล้วกูไม่เคยเล่นด่านนี้เดี๋ยวไม่ต่ำกว่า10 รอบบอกเลยเชี่ยแล้วกูไม่เคยเล่นเชี่ยการเก็บเหรียญให้ครบนี่เป็นอะไรที่ยากมากโอ้ยเชี่ยไปนู่นไอ้เหี้ยนั่นไงกูพลาดแล้วเหรียญนึงเราต้องตามทางมันก่อนทางไม่เคยหลอกเรามีแต่กูที่หลอกตัวเองนั่นไงหายเลยไอ้ห่านเลยกูพลาดเลยโอ้ยโถเอ้ยขาดอีก2 เหรียญเองเห็ดอุ้ยบาวเซอร์เกลียดการพลาดตัวเองนะอย่าไอ้หัวไงล่ะมึงตกไปเซ่บ๊ายบายไอสัตว์ตามเกมเก่าๆตามเกมเดิมดิไอ้แม่งเดี๋ยวตาหน้าไปแม่งก็เป็นไอเต่าไอ้กล้วยมาริโอเอาอยากรู้มากเลยมันใช้อะไรปลอมตัววะเชี่ยปลอมตัวโคตรเนียนจะให้เป็นโฮโลแกรมมันก็ยังไงอยู่เฮียแหมเทคโนโลยีมันสุดยอดมึงใช้อะไรปลอมตัววะแป้งสาลีอ่ะเฮ้ยปลอมตัวเนียนชิบหายเลยไอสัตว์รัวเอาเราได้ไหมนั่นไงตามสเต็ปไม่ใช่ออกถ้าคุณจะเล่นด่าน2ทำไงครับต้องจ่ายเงินนะครับผมไอ้สัตว์กูโหลดมาทำไมเนี่ยสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมเดี๋ยวสำหรับวันนี้ก่อนถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ครับชอบมากๆก็ติดตามมาไว้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมเกมมันก็ง่ายงั้นแหละกดอยู่นะนี่อยู่แล้วนะเนี่ยดูเสียงกินเนี่ยดูเดี๋ยวกลายเป็นสีเทาดูนี่อยู่นั่นแหละไปละบ๊ายบาย